เนี่ยเนาะหมดจะได้ว่ามันเรือจะหาชุดตัวเองมาหมดไอ้คนร้ายนะวู้เอาขาลงมาเอาขาขึ้นมาให้คนร้ายให้คนร้ายโอ้